สึกว่าสไตล์ของเราอะคือการเข้าใจตัวเองเราใส่อะไรแล้วมันพอดีเริ่มแต่งหลายๆแนวลองผิดลองถูกจนกระทั่งมาเจอแนวเนี้ยเรารู้สึกว่าเราใส่แล้วเราชอบแล้วเราใส่ได้ทุกวันแล้วก็ช่วยทำให้เรามั่นใจมากขึ้นด้วยมันเป็นข้อดีมากๆเลยเนาะที่แบบผมได้ทำ YouTube แล้วได้ลองใส่หลายๆแบรนด์แต่ละแบรนด์มีข้อดีของตัวเองแล้วเราก็พยายามดึงชิ้นที่มันเป็นสไตล์เราจากแบรนด์นั้นๆมาแมทช์สไตล์ของเรามันค่อนข้างหลากหลายด้วยแหละไม่ได้สตริกว่ามันจะต้องแบบอยู่แค่ในกรอบเนี้ยเวลาผ่านไปมันก็เริ่มฟอร์มชัดมากขึ้นว่าโอเคเราชอบแบบนี้ว่ะเราชอบสไตล์นี้ว่ะมันก็เลยรวมมาเป็นแบบทุกวันเนี่ยวันนี้ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของ The Decalum นะครับซึ่งวันนี้ก็แขกรับเชิญพิเศษก็คือน้องธนินทร์นะครับครับสวัสดีครับพี่บอลสวัสดีทุกคนนะครับอย่างเป็นทางการก็ขอบคุณพี่บอลมากๆครับที่ชวนมาอันดับแรกก็นินก็แนะนำก่อนก็ได้ว่าตอนนี้ช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างหลักๆคือ YouTube เลยครับคือ YouTube ธนิน S นี่แหละแล้วก็จริงๆมีหลายช่องทางอีกอย่างหนึ่งที่ทำคู่กันก็คือทำกับบิวอยู่ก็คือ Bondi Jelly อาหารเสริมนี่แหละตัวช่วยแต่ว่าเป็นในรูปแบบเจลลี่ครับทำไมถึงเราเลือกคอนเทนต์ที่มันเป็นเมนแวร์คลาสสิกเมนใช่จริงๆเพราะเมนแวร์มันมีหลากหลายมากเลยทำไมเราถึงเลือกที่เป็นคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้เจาะจงว่าคลาสสิกขนาดนั้นแต่ว่าผมว่าด้วยสไตล์การแต่งตัวของเราที่มันผ่านมาหลายช่วงเวลามากกว่าตอนแรกๆเราก็แบบลองผิดลองถูกมาแบบตั้งแต่สมัยเด็กๆเราก็จะแบบใส่ยีนตั้งแต่แบบสมัยไปเรียนเราก็ใส่แบบเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบได้ไปอยู่อังกฤษอย่างเงี้ยเราก็แบบแต่งสตรีทมากขึ้นกลับมาเราเริ่มอยากแต่งเรียบร้อยมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็แบบเริ่มแต่งหลายๆแนวลองผิดลองถูกจนกระทั่งมาเจอแนวเนี้ยเรารู้สึกว่าเราใส่แล้วเราชอบแล้วเราใส่ได้ทุกวันแล้วก็ช่วยทำให้เรามั่นใจมากขึ้นด้วยพอเราเริ่มมาลองกางเกงเอวสูงอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเรามากเลยแบบเราสามารถเอากางเกงเอวสูงมาใส่แบบได้หลายๆแนวทั้งแบบแคชชวลก็ได้หรือเรียบร้อยก็ได้หรือใส่กับสูทก็ได้เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าพอมันมาในเชิงของคลาสสิกเมนส์แวร์เรารู้สึกว่าเราจับจ่ายกับมันแล้วมันอยู่ได้นานอ่ะมันลาสต์ลองมันใส่ได้4 ปี5 ปีหรือแม้กระทั่งรองเท้าอย่างเงี้ยคู่หนึ่งได้มากกว่า5 ปีอีกแล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้มที่แบบเราเป็นสไตล์เราด้วยแล้วก็อายุในการใช้งานของมันคือแบบนานอย่างของนินอย่างเงี้ยชอบกับเสื้อเชิ้ตตั้งแต่แบบเมื่อไหร่อะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นช่วงที่เรียนมหาลัยครับก็น่าจะพร้อมๆกันนะน่าจะใกล้ๆพี่บอลแหละเพราะว่าจริงๆก็ผมมีพี่ชายแล้วพี่ชายก็มีเพื่อนพี่ชายก็แบบแนะนำกันไปร้านพี่โบ๊ทแล้วก็มันเป็นช่วงที่แบบเราแต่งตัวไปเรียนแล้วเราก็แต่งตัวในวันหยุดเงี้ยเราก็อยากได้เสื้อผ้าผู้ชายที่เป็นแบบเพลนแล้วก็ quality over quantity นิดซึ่งช่วงนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นแบบเรียบๆแล้วแบบเน้นแบบพวกเรื่องคุณภาพผ้าหรือแพทเทิร์นหรือเป็นฟิตติ้งที่เหมาะกับคนไทยเนาะก็เป็นแบบ JBB เราก็ไป JBB แล้วเราก็แบบเริ่มตั้งแต่นั้นมาแล้วจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่โบ๊ทนะว่าตั้งแต่ผมเป็นลูกค้าพี่โบ๊ทตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะก็เป็นพี่โบ๊ทอีกแหละที่แบบเริ่มชวนมาแบบเริ่มถ่ายแบบสักพักหนึ่งแล้วเราก็ในขณะเดียวกันก็ทำ YouTube ไปด้วยอะไรเงี้ยอย่างนินเนี่ยก็มีเรื่องน่าสนใจที่แบบพี่บอลรู้อยู่แล้วว่านินแบบชอบรองเท้าเงี้ยจนถึงไปเรียนอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าให้นินลองเล่าว่าแบบอะไรที่แบบทำไมถึงเลือกอย่างแบบเมนแวร์เงี้ยมันมีหลายไอเทมมากเลยแบบทั้งเชิ้ตทั้งสูทกางเกงหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงเลือกที่จะแบบไปเรียนทำรองเท้าจริงๆชอบทุกอย่างแหละหมายถึงแบบมันเป็นคนชอบแต่งตัวคนหนึ่งแล้วก็ชอบเสื้อเชิ้ตชอบสูทชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าชอบมากที่สุดคือรองเท้าเพราะว่าตอนนั้นน่ะผมไปเรียนอังกฤษใช่ไหมปีหนึ่ง
แล้วเราก็ไปเดินแถวพวกนั้นอะเอ็ดเวิร์ดกรีนจอห์นลอบหรือว่าเลยเลี้ยวไปอีกหน่อยเป็นจอห์นลอบที่มันเป็นบีสโป๊กเราเห็นเราก็แบบเอ้ยชอบรองเท้าแต่ปกติแล้วตอนนั้นอะเราไม่ได้ใส่แนวนี้เยอะด้วยนะพี่บอลเราแค่ชอบแบบโซนร้านพี่โบ๊ท JBB พอมันไปถึงตรงนั้นอะเราก็เริ่มศึกษาไงพอเริ่มศึกษาลึกๆเข้าไปศาสตร์เนี้ยศาสตร์การทำรองเท้าอะชูเมคกิ้งอะมันคือแบบมันขนาดนี้เลยเหรอวะมันแบบขั้นตอนวิธีทำใช่ไหมใช่ขั้นตอนวิธีทำมันแบบมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะมันแบบตั้งแต่การตัดหนังเลือกหนังดีไซน์ทำลาสเมคกิ้งหรือแม้กระทั่งเย็บทีละแบบให้มันรอบเย็บตะเข็บให้มันรอบเรารู้สึกว่าเอ้ยมันแบบมันเท่มากเลยแล้วเราก็เลยอยากจะเรียนรู้ตรงนี้มากขึ้นก็เลยตัดสินใจไปเรียนจากตอนนั้นก็คือจากแค่เด็กที่ชอบแฟชั่นปกติธรรมดาก็เลยสนใจเข้ามาในเรื่องของ craftsman artisan shoe making สูตร making หรืออะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้มากขึ้นสุดท้ายแล้วเราตัดสินใจกลับมาเราอยากกลับมาทำแบรนด์ของตัวเองก็เลยกลับมาทำแบรนด์ลุยที่เป็นรองเท้าแบบออนไลน์เนาะทำออกมาในแบบที่เราชอบนี่แหละเราชอบหนังกลับเราชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ทำออกมาเป็นเวที่เป็น travel shoe แต่ว่าพกง่ายเบาสบายใส่ง่ายเหมาะกับอากาศเมืองไทยหลังจากแบบเราที่นินแบบไปทำรองเท้าจบกลับมาอย่างเงี้ยมันมีอิทธิพลอะไรถึงการแต่งตัวหรือแบบอิทธิพลในการที่เรามาทำเป็น YouTube บ้างไหมจริงๆเยอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่ทำรองเท้าเนี่ยเราก็ผ่านมาเป็น YouTube อะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นอะเราก็ทำรองเท้าอยู่เราก็รู้สึกว่าเราอะอินกับรองเท้าอินกับ menswear อินกับพวก classic menswear จนเรารู้สึกว่าเราอยากเล่าใช่หรือเราอยากให้ความรู้คนเพราะจริงๆจุดประสงค์หลักในการที่ผมทำ YouTube หรือว่ามาให้ความรู้อะไรเงี้ยก็คืออยากให้คนไทยอะแต่งตัวกันมากขึ้นหรือว่าอยากให้ความรู้เราที่เรามีหรือเราศึกษามาประมาณหนึ่งหรือแม้กระทั่งที่เราเรียนมาเนี่ยอยากเอามาบอกต่ออยากเอามาแชร์ให้กับคนไทยที่สนใจเรื่องนี้อยู่ได้รู้มากขึ้นซึ่งพอมาทำ YouTube แล้วอ่ะได้บอกโปรดักต์ดีๆได้แนะนำโปรดักต์ดีๆหรือว่าโอเคยี่ห้อนี้ต่างกับยี่ห้อนี้ยังไงจุดเด่นของยี่ห้อนึงแตกต่างกับจุดเด่นของยี่ห้อนึงยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้ทำแล้วก็มีคนดูอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเริ่มมาทางนี้แล้วนินนี่ก็เหมือนพี่ว่าเป็นคนแรกๆที่แบบลงดีเทลแบบข้อมูลให้ข้อมูลกับคนฟังอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดประสงค์ที่เราทำแหละพี่บอลเพราะว่าพอเรามาอินในเรื่องของพวกเป็นแบบแบรนด์ที่เขาเป็นเมคเกอร์จริงๆเนาะแบรนด์ที่เป็นเมคเกอร์จริงๆแล้วมันแบบต้องพูดว่าคุ้มค่าไหมในทุกๆเม็ดเงินที่เราจ่ายไปกับรองเท้า1คู่อ่ะพอเป็นแบรนด์ที่เป็นเมคเกอร์จริงๆเขามุ่งในการที่ทำเป็นแบบ quality shoe จริงๆเนาะใช่ผมไม่ได้บอกว่าแบรนด์อื่นๆไม่ดีนะแต่ว่าในเวนั้นเขาก็จะเป็นแบบเน้นในเรื่องของดีไซน์เน้นในเรื่องของ direction ที่เป็นแบบว่ามีความเฟี้ยวฟ้าวมีความแบบว่าฉูดฉาดมีความเป็นแฟชั่นผสมเข้ามามากขึ้นแต่ว่าอันนี้มันก็จะพอมันเป็นเมคเกอร์จริงๆมันก็เน้นในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ความคลาสสิกเนาะในมุมของผู้บริโภคหรือว่าคนที่เราดูคลิปเราเงี้ยจะได้ไปเหมือนกับว่ามีไกด์ไลน์ในการซื้อเหมือนสไตล์ที่มันแบบของนินอย่างเงี้ยความจำกัดความหรืออะไรอย่างเงี้ยของนินมีไหมเอาจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าก็ไปในเชิง sartorial ได้อยู่แหละแต่ว่าบางคนอาจจะติดภาพ sartorial ว่าเป็นแบบใส่เชิ้ตผูกไทใส่สูทหรือต้องแบบบีสโป๊กวัดตัดอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าเอาจริงๆในความหมายของผมเองอ่ะผมรู้สึกว่าสไตล์ของเราอ่ะคือการเข้าใจตัวเองว่าเราใส่อะไรแล้วมันพอดีคือจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นวัดตัวตัดก็ได้แต่ว่าโอเคถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อผ้าสำเร็จเราก็แค่เลือกให้มันพอดีกับเรารู้ว่าเราใส่เสื้อผ้าสำเร็จอะไรแล้วมันฟิตกับหุ่นเราหรืออะไรที่เราใส่ได้ใช่ไหมใช่แบบเราก็ไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้ในบางชิ้นอะไรเงี้ยอาจจะพอเรียกว่า sartorial ได้ผมจะคิดว่าตัวเองอ่ะอยากแต่งตัวแบบให้มันดูรีแลกซ์อาจจะเป็น
sartorial ที่มันดูรีแลกซ์มั้งดูแบบสบายๆซึ่งแบบมาในช่วงหลังๆเนี่ยพี่บอลก็จะสังเกตได้แล้วว่านินจะแบบลูสขึ้นมันก็มาจากการที่แบบเราสไตล์เรามันเริ่มแบบอยากให้มันดูแบบรีแลกซ์ผ่อนคลายขึ้นด้วยแคชชวลขึ้นอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะผมก็ผ่านช่วงที่ใส่พอดีมาอย่างที่พี่บอลพูดอ่ะ3-4 ปีที่แล้วอ่ะเราแบบตัดอะไรทุกอย่างเราแบบพอดีใส่อะไรทุกอย่างแบบพอดีแต่ว่าพอมันเริ่มมาถึงจุดที่ว่าเราได้เริ่มลองเยอะๆได้ทำงานกับหลายๆแบรนด์ได้เจอหลายๆแบรนด์ได้ลองใส่หลายๆแบรนด์เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราก็มันเป็นข้อดีมากๆเลยเนาะที่แบบผมได้ทำ YouTube แล้วได้ลองใส่หลายๆแบรนด์ได้ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แค่แบรนด์ที่มันแบบฟอร์มัลจ๋าๆเนาะบางทีมันเป็นแบรนด์แบบแบรนด์ในห้างที่ค่อนข้างแบบว่าคนรู้จักกันเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่แบบไม่ใช่เป็นสไตล์ที่มันเฉพาะเจาะจงอะไรเงี้ยพอเราเห็นหรือเราได้เจอหลายๆแบรนด์อะเราเห็นว่าแบรนด์นี้ข้อดีคืออะไรแบรนด์นี้ข้อดีอะไรแต่ละแบรนด์มีข้อดีของตัวเองแล้วเราก็พยายามดึงชิ้นที่มันเป็นสไตล์เราจากแบรนด์นั้นๆอะมาแมทช์เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบไม่ได้สตริกว่ามันจะต้องแบบอยู่แค่ในกรอบเนี้ยมันก็แบบเอามาใส่ได้แล้วมันก็ทำให้สไตล์ของเราอ่ะมันค่อนข้างหลากหลายด้วยแหละเวลาผ่านไปมันก็เริ่มฟอร์มชัดมากขึ้นว่าโอเคเราชอบแบบนี้ว่ะเราชอบสไตล์นี้ว่ะมันก็เลยรวมมาเป็นแบบทุกวันเนี่ยอันอย่างวันหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบนินจะแต่งตัวออกจากบ้านอ่ะมีวิธีแบบเลือกไอเทมแต่ละไอเทมยังไงคือผมอ่ะจะเลือกอย่างหนึ่งว่าโอเควันนี้เราอยากใส่ชิ้นนี้ว่ะเราค่อยแบบว่าเลือกอย่างอื่นเข้ามาผสมสมมุติว่าเราอยากใส่เสื้อตัวนี้ว่ะแล้วก็เอามาเสื้อตัวนี้มาตั้งก่อนแล้วก็เริ่มจากชิ้นนั้นแล้วก็ค่อยประกอบร่างอย่างวันหนึ่งอย่างเงี้ยการที่แบบนินจะออกจากบ้านเนี่ยมีอะไรไหมที่แบบเราต้องแบบพกติดตัวไว้อะถ้าเกิดว่าถามว่าอะไรจำเป็นใช่ไหมครับผมตอบ2 อย่างได้ไหมได้อย่างแรกอ่ะผมจะมีติดในรถไว้แบบแจ็คเก็ตสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ว่าจะอาจจะใช้ไม่ใช้แต่ติดไว้ก่อนลีนินที่แบบถ้าเกิดว่าบางทีเราใส่แค่เสื้อยืดแล้วเราแบบถ้าเกิดว่าเผลอๆแบบต้องเรียบร้อยมากขึ้นอาจจะแบบสวมเข้าไปก็ได้หรือจะเป็นแจ็คเก็ตสักตัวหนึ่งก็ได้จะแขวนติดไว้ในรถตลอดอาจจะแบบเป็นสีที่แบบใส่กับอะไรก็ได้อะไรเงี้ยกลางๆอะไรเงี้ยกลมหรือน้ำตาลสักโทนเบจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็โยนเข้ามาแต่อีกอย่างหนึ่งผมเลือกกล้องแล้วกันอาจจะแบบจริงกล้องผมมันมีหลายเลเวลพี่บอลแบบมีแนะนำไหมอันไหนที่มันใช้เราแบบใช้ง่ายใช้บ่อยถ้าเกิดว่าง่ายสุดเลยกล้อง iPhone นี่แหละแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีแบบเลเวลขึ้นมาหน่อยผมจะชอบ Ricoh GR ดูช่องนินมาตลอดก็จะเป็นเกี่ยวกับส่วนใหญ่เป็นพวกเกี่ยวกับเมนแวร์เนี่ยแหละคลาสสิกหรือเป็นแบบแคชชวลก็ตามแต่พี่บอลอยากรู้ว่าแต่ถ้าเลือกได้ตอนนี้แบบอยากทำคลิปอะไรที่มันออกจากเรื่องแบบเมนแวร์ไหมออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองอะไรเงี้ยจริงๆก็คือช่วงโควิดที่ผ่านมาจริงผมแบบอยากทำอะไรหลายอย่างเลยอย่างแรกที่คิดและทำไปแล้วคือพาไปกินก็คือทำพวกคลิปอาหารอะไรเงี้ยแต่ว่าเริ่มมีแล้วประมาณแบบมี 4-5 ตอนอยู่ในช่องเนี้ยชื่อใส่สูตรพาชิมก็คือจริงๆเราก็พยายามจะรีเลทเรื่องสูตรเนี่ยแหละเราก็เป็นแบบพยายามแทรกให้มันอย่างน้อยมันยังมีกลิ่นอายเล็กๆที่เป็นแบบอยู่ในช่อง menswear เนาะก็พาไปชิมร้านนู้นร้านนี้อะไรเงี้ยครับร้านที่เราคิดว่ามันน่าสนใจมันแบบอร่อยแต่ว่าอีกเรื่องนึงที่ยังไม่ได้ทำเลยคือจริงๆอยากแบบเที่ยวแบบแอดเวนเจอร์หน่อยแบบออกจากคอมฟอร์ตโซนไปเลยเป็นแบบพาไปลุยอะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ทำเมื่อไหร่แต่ว่าเป็นแบบเป็นบัคเก็ตลิสต์อยู่ว่าแบบอยากทำอะไรเงี้ยครับพี่บอลอยากมีเหมือนเป็นมิชชั่นให้น้องนินสัก3 ลุคอยากให้แบบลองแต่งมิกแอนด์แมทอยากดูว่านินจะมิกแอนด์แมทออกมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองดูครับว่าออกมาเป็นยังไงโอเคครับทุกคนลุคแรกที่เราแมทช์มานะครับวันนี้จริงๆมันเป็นลุควันหยุดนะครับก็เลยเลือกกางเกงที่เป็นแบบสีอ่อนนะครับจริงๆส่วนใหญ่ผมก็จะใส่วันหยุดเนี่ยผมจะใส่พวกสีขาวสีออฟไวท์หรือว่าเป็นพวกสีครีมอันนี้เราก็เลือกเป็นคอตตอนลินินนะผ้าคอตตอนลินินมันก็จะดูแบบ
ยับนิดนึงมันก็จะดูไม่ทางการมากนะครับส่วนเสื้อเราก็เลือกสบายๆอันนี้ก็เป็นเสื้อที่เป็นนิตที่เป็นเหมือนเชิ้ตแขนสั้นที่เป็นนิตแวร์นะครับของเดอะเดคอลัมนี่แหละแล้วก็รองเท้าพอมันเป็นฟิลแบบว่าวันหยุดเราก็เลยเลือกหนังกลับนะครับจะได้ดูแบบว่าสบายๆหน่อยแคชชวลหน่อยส่วนตัวผมเป็นคนที่รองเท้าหนังกลับเยอะมากนะครับชอบหนังกลับมันก็มีหลายเฉดสีให้เลือกนะทุกคนลองเลือกดูได้นะครับส่วนอันนี้เป็นลุคแรกคร่าวๆแล้วก็มีแว่นกับอิสเซอรี่นิดหน่อยนะครับนาฬิกานี้ผมเป็นสายหนังสีดำจริงๆผมใส่เดือนนี้เกือบทุกวันใส่บ่อยที่สุดแล้วนะครับก็เลยแมทช์เข้ามาผมรู้สึกว่าจริงๆมันอาจจะดูเรียบร้อยไปนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันพอเบรกได้อยู่แล้วเราก็ใส่อิสเซอรี่ต่างๆที่เป็นกำไลข้อมือหรือว่าเป็นกำไลพวกนี้ตัดเข้ามามันก็เป็นสีเงินสีดำสีทองแล้วก็ไปกับลุคที่มันเป็นออกโทนน้ำตาลอย่างนี้ได้อยู่นะครับอันนี้เป็นลุควันหยุดชิลๆของผมครับโอเคครับทุกคนลุคที่2นะครับลุคนี้จริงๆมันเป็นลุคไปดินเนอร์ตอนเย็นนะครับตามโจทย์ที่พี่บอลให้มาแต่ว่าผมก็เลยคิดว่าไปดินเนอร์ตอนเย็นมันก็ต้องเรียบร้อยขึ้นนิดนึงเนาะเราก็หยิบสูตรมาใส่แต่ว่าด้วยความที่เนเจอร์ของเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้อยากใส่อะไรที่มันแบบเรียบร้อยจ๋าๆเรียบร้อยมากๆคือจริงๆแล้วส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบแต่งตัวให้ยังดูชิลอยู่เนาะแต่ว่าด้วยความที่เราใส่สูทเนี่ยเราก็เลยลดทอนชิ้นอื่นๆลงอย่างเสื้อเชิ้ตเนคไทเราก็ไม่ผูกเราก็เปลี่ยนมาเป็นเสื้อโปโลแทนพอไปดินเนอร์เราก็เลยเลือกเป็นสีเข้มนะครับมันก็จะแบบฟิลมืดๆหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าพอไปกลางคืนเนี่ยเราก็ใส่สีโทนมืดเนี่ยดีกว่านะครับส่วนรองเท้าเนี่ยแทนที่เราจะใส่พวกรองเท้าเรียบร้อยออกซฟอร์ดเลยเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็นโลฟเฟอร์แล้วก็พวกพ็อกเก็ตสแควร์เนี่ยเราก็เลยเลือกหยิบที่มันมีลายแบบมีลูกเล่นให้มันดูสนุกสนานเนาะไม่ได้ดูซีเรียสจนเกินไปไม่ได้ดูเรียบร้อยจนเกินไปแล้วก็หยิบที่เป็นสีมาใส่แล้วก็พับแบบที่เป็นอารมณ์แบบเป็นโฟแบบที่แบบให้ดูแบบสนุกนิดนึงนะครับประมาณนี้ส่วนอิสเซอรี่ก็นาฬิกาอันเดิมนะครับแหวนเราไม่ได้ใส่กำไลแล้วเราเปลี่ยนมาใส่เป็นแหวนแบบนี้ที่นิ้วก้อยแทนนะครับมันก็ดูเป็นลุคที่เป็นแบบเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วทุกคนอาจจะมองว่ามันเรียบร้อยเนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นสูตรที่ไม่ได้เป็นสูตรที่เรียบร้อยมันเป็นสูตรที่เรามาเบรกใส่ได้แล้วก็ยังดูสมาร์ทแคชชวลอยู่เหมาะสำหรับไปดินเนอร์ตอนเย็นครับนี่คือลุคสุดท้ายครับทุกคนลุคที่จริงๆพี่บอลบอกว่านินถ้าไปเที่ยวเมืองนอกแต่งตัวยังไงโอ้โห ผมก็เลยต้องใส่โค้ทนะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นลุคที่ทุกคนอาจจะไม่เห็นผมใส่ในเมืองไทยแน่ๆนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นโค้ทยาวนะครับเอาจริงๆอันตัวนี้ก็เป็นผ้าวูลนะครับพอไปเมืองนอกที่หนาวหน่อยเนี่ยผมก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องให้ความอบอุ่นเนาะอย่างกางเกงเนี้ยเราก็เลือกเป็นผ้าวูลเหมือนกันส่วนรองเท้าเนี่ยเราไปเมืองนอกเราเดินเยอะอยู่แล้วผมก็จะเน้นความสบายก็คือเวลาที่ผมไปเมืองนอกอย่างเงี้ยผมก็จะใส่ Converse ผมรู้สึกว่าคู่นี้ดีมันไปกับกางเกงสแล็กได้ดีเพราะว่าเอาจริงๆแล้วมันค่อนข้างแนบเท้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใส่ผ้าใบคู่ใหญ่ๆหน่อยบางทีมันอาจจะทำให้กางเกงเรามันแบบกองๆหรือว่ามันแบบแตกๆได้อย่างเงี้ยอันนี้รู้สึกว่ามันทิ้งสวยดีอันนี้ผมเลยชอบ Converse คู่นี้นะครับก็ไปกับผมทุกทริปเลยนะครับถ้าเกิดว่าเมืองนอกแล้วก็โค้ทเราก็ใส่เป็นผ้าวูลนะครับส่วนข้างในเนี้ยอันนี้แล้วแต่เลเยอร์ซึ่งจริงๆวันนี้มันไม่ได้หนาวมากมันจริงมันไม่ได้หนาวแหละเราก็เลยใส่เป็นผ้านิตธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าอากาศหนาวขึ้นอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะใส่ฮีทเทคข้างในแล้วใส่อันนี้ทับหรือว่าจะใส่เชิ้ตผูกไทแล้วก็ใส่เป็นพวกเสื้อคอกลมที่เป็นสเวตเตอร์อย่างเงี้ยก็ได้ส่วนอันนี้ผ้าพันคอครับเผื่อถ้าเกิดว่าไปที่ไหนหนาวๆเงี้ยมีลมแรงๆเงี้ยช่วยได้อย่างวันนี้ที่อารีก็ลมแรงอยู่มันมีก็เลยผูกผ้าพันคอเนี่ยอันนี้ก็ได้อีกลุคนึงประมาณนี้นะครับจริงๆผ้าพันคอผมชอบที่เป็นแบบสีแบบนี้นะมันทำให้แบบลุคเราแบบดูไม่จืดไปตอนแรกมันแอบจะจืดแต่ว่าพอมีผ้าพันคอปุ๊บมันมีสีสันขึ้นมานะครับทุกคนนี่อันนี้เป็นลุคเมืองนอกนะครับที่ไม่ได้เห็นอยู่แล้วในเมืองไทยนะครับทุกคนแต่งให้ดูโอเคนะครับหลังจากได้ดูลุคของน้องธนินแมทลุคให้เราดูแล้วทั้ง3ลุคก็คลิปวิดีโอวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของทาง The Decorum ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามช่องของธนินด้วยมีฝากอะไรไหมครับได้เลยครับขอบคุณมากๆครับพี่บอลขอบคุณที่เชิญมานั่งคุยกันเนาะ เป็นฟิลแบบว่านั่งคุยพอดแคสต์อะไรเงี้ยได้แชร์เรื่องราวสไตล์เจอร์นี่ของเราเองก็รู้สึกว่าโอเคแบบอยากให้ทุกคนแบบได้เดินทางไปกับผมเหมือนกันเนาะแล้วก็ได้ดูว่าโอเคเดี๋ยวโปรเจกต์
กับเดคอรัมจะออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามกันแล้วกันครับถ้าเกิดว่ายังไงฝากช่วงนี้เนาะ Style Journey เห็นพี่บอลเล่าให้ฟังว่าจะมีโปรเจกต์คุยสัมภาษณ์แบบนี้กับอีกหลายๆคนเลยก็น่าสนใจมากๆทุกคนฝากติดตามแล้วกันครับจะได้เป็นแบบไอเดียได้เป็นแนวคิดว่าโอเคในการ build style ของแต่ละคนหรือว่า style journey ของแต่ละคนแบบมีที่มายังไงเนาะแบบว่าแต่ละคนแบบเดินทางตั้งแต่แบบตั้งแต่แรกอ่ะคือแต่ละคนมีช่วงที่แบบเรียนรู้อ่ะจนมาถึงปัจจุบันอ่ะคือจริงๆทุกคนไม่ได้แต่งตัวแบบเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกหรอกใช่ทุกๆคนมีการเดินทางของแต่ละคนก็ฝากติดตามกันแล้วกันครับ